พี่เจนนี่ลองนิยามความตลกของแต่ละคนหน่อย พี่ว่าคนแรกเลย ครับ ให้ผมแนะนำตัวใช่ไหม เห็นไหมตลกแล้ว เขาบอกว่าเรื่องน้ำซุปได้3ซุปเลย ซุปหม่าล่าน้ำมันมัวเฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นลืมตอนไหนกูไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เอฟซีมิกชวนกินไก่วิจมินายโฟร์ซีซั่น2สวัสดีครับผมทุกสิ้นเดือนแบบนี้นะครับกลับมาเจอกันให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับกับรายการ Pepsi มิกชวนกินไก่วิจมินายโฟร์ซีซั่นร้านไหนปังร้านไหนเด่นนะครับพวกเราชาวแก๊งพร้อมจะไปพิสูจน์ความอร่อยกันแบบถึงร้านแน่นอนนะครับผม บอกเลยนะครับว่าวันนี้ชาวแก๊งของเราคือเป็นการรวมตัวของคนสายฮานะครับแต่ละคนนี่จะมีความตลกเป็นแนวของตัวเองนะครับผม ตลกได้เหรอเนี่ยเห็นสวยเห็นหน้าตาดีกันทุกคนเลย ใช่ไหมพี่โฟนจริงๆ พี่ว่าพี่ตลกน้อยสุด หล่อครับ พี่เจนนี่ลองนิยามความตลกของแต่ละคนหน่อย พี่ว่าคนแรกเลย ครับ ให้ผมแนะนำตัวใช่ไหม เห็นไหมตลกแล้ว พี่คิดว่าตัวเองตลกหรือไม่ตลกอ่ะคิดว่าตัวเองตลกไหม เขาบอกตลกหน้านิ่งก็น่าจะใช่ครับ ใช่ดิวสนิทกับทีเนี่ยดิวคิดว่าทีเขาเป็นแบบฮาแบบไหน เอาจริงมันก็สายหน้านิ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความแบบมึนกว่าป่ะ มึน ใช่ โอ้มึนกว่าพี่ดิวอีกเหรอ ไม่ โฟนตกใจมากเลย วิธีอธิบายหน่อยคิดว่าเราเป็นคนยังไงครับ เขาบอกว่าผมเป็นตลกน่ากวนใช่ป่ะ จริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมน่ากวนขนาดนั้นนะ อ่า เราโคดคิดว่าไงอะ ก็นิดหนึ่งพี่นิดหนึ่งเริ่มหมั่นไส้แล้วตอนนี้ ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง แล้วเล่นเป็นมุก อ่ะข้างหน้าน่ะกระโปง ค่ะสายสวยค่ะ ไอ้คนอื่นโอน เจมส์แล้วอยากป่าสวยแบบไหนครับป่าเหรอครับสวยแนวนิวเจนแล้วกันครับ แป๊บนึงนะเขาพูดถึงความฮาไม่ใช่เหรอทำไมให้ชมการสวย อ๋อบังคับให้ผู้ชายชมสวย เราหน้าเต็มใจมากอ่ะ บ้านท่าแบบไหนนะ รีเซ็ต ท่าแบบนิวเจนรุ่นใหม่ ใช่รุ่นใหม่แบบนิวเจนซีอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดได้หลายภาษาเนี่ยฮาหลายภาษาได้แต่อีกคนหนึ่งนี่ขาดไปไม่ได้เลยพี่เจนนี่นี่ฮาระดับตำนาน เพราะว่าตายแล้วนี่ไงแล้วก็พาพี่เข้าวงการด้วยใช่ไหม คือมันจะมีรายการเจนจัดกอติกที่พวกพี่เนี่ยจะไปแบบตามมหาลัยไปทำงานต่างๆ แล้วก็ไปเจอแบบหนุ่มหล่อหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพูดคุยนี่อยากจะบอกว่าในรายการอ่ะโหแบบมีหลายคนคือได้ดิบได้ดี ยกเว้นเจนนี่กับกอติ ก็เดี๋ยวถามสองสาวกันว่าดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเห็นในคอนเสิร์ตที่เป็นแบบเป็นมีมมันเยอะมากเลย คอนเสิร์ตพีเบกาที่เป็นออฟกันเตนิวคิสซี่คือมันจะเป็นธีมที่เป็นธีมงานวัดพี่เตก็มาทำบุกของก่อนเป็นพี่นิว ความสวยมันเตะตาเนาะ ไม่พี่เตบอกว่าคนอื่นเขาติดแกมไปแล้วเอากระปุกนี้แหละ ทำไมอ่ะเราก็ติดแกมเนี่ย เราได้ดูไหมเรามีโชว์ความสามารถด้วยที่เศษกระดาษให้เป็นนกอันนั้นที่น่าจะเป็น แล้วไอ้ตลกมากเลยเกลียดผู้ไม่แก่ไง แขกพวกกินเขียด เอ ค่ะ อตลกไง อยากให้ดูด้านดิวเมื่อกี้ แขกพวกกินเขียด เอ ค่ะ อตลก ไม่เมื่อกี้พี่พูดว่าเกลียดพวกอะไรนะ แขกพวกกินเขียดทำเป็นอะไร ฟังเป็นอะไรอีแก่ไม่รู้ตลก วันนั้นป่านก็ทำอะไรวันนั้น ป่านเขาเป็นนี่สวยมีสมอง เอาสวยวิสมอง ยังไง ป่านเขาโชว์ภาษาหลากหลาย ใช่ก็พี่ดิวเขาชวนไปเขาบอกว่าอยากฟังน้องพูดภาษาญี่ปุ่นฟัง ลองพูดเปิดรายการนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าหน่อย じゃあ皆さんこんにちは今日は友達たちと一緒にご飯を食べに行きます วันนี้พี่เจมส์พี่โฟสจะพาฉันไปกินอะไรคะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนไปกินแบบจุกๆเลยที่อาม่งหม่าล่าสาขาลาดพร้าว 12 นะครับบอกเลยว่า
อร่อยแซ่บครบรสนะครับเหมาะกับทุกคนในนี้แน่นอน เพราะว่าเขาเป็นน้ำซุปหม่าล่าโฮมเมดที่เผ็ดชาไม่เหมือนใครนะครับและยังเป็นหม่าล่าสูตรคนไทยโดยเฉพาะอีกด้วย เพราะได้ทั้งความซ่าจากหม่าล่าและรสชาติน้ำซุปที่อร่อยกลมกล่อมถูกปากคนไทยแน่นอนครับ ช่วงไหนพี่ๆหิวๆนะครับอยากหาร้านเด็ดๆอร่อยผมแนะนำเลยให้เข้าไปดูในระบบสมาชิกเป๊ปซี่มิตรชวนกินเลยครับผมเขามีรีวิวแนะนำร้านเด็ดที่จะร่วมแคมเปญมากกว่า 500 ร้านค้าเลยลองเข้าไปดูได้ในสแกน QR Code ได้เลยครับ แหม เฮ้ยตอนนี้เราถึงร้านกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในร้านดีกว่าครับ ไปกันเลย และตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านนะครับอาม่งหม่าล่าสาขาลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เราจะไปกินอาหารอร่อยเรากินเครื่องดื่มอร่อยกันก่อนดีกว่า จอด ชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยเต็มที่เป๊ปซี่เลยจ้า ตอนนี้พี่ดิวเป็นไงคะ ตอนนี้หิวมากเริ่มสั่งกันเลยดีไหม โอ้งั้นมาเริ่มกันเลยไหมเริ่มจากซุปก่อนไหม เขาบอกว่าเรื่องน้ำซุปได้ 3 ซุปเลย ซุปหม่าล่าน้ำมันมัวน้ำมันมัวเอ้ย น้องบ่าวเป็นคนที่ไหน น้ำมันมัว หม่าล่าสูตรน้ำมันวัวเนี่ยมันเป็นสูตรโฮมเมดของทางร้านเลย แน่นอนคนสวยเราก็ต้องกินอะไร ซุปกระดูกไก่คอราเจล เอางั้นเอาอะไรที่ไม่เผ็ดบ้างเอาซุปมะเขือเทศแล้วกัน แล้วมาสั่งเนื้อดีกว่า เนื้อแกะนิวซีแลนด์ครับผม แล้วก็เอาเนื้อริบอายด้วย แล้วก็เนื้อวัวไฮวายเดียว ผมเอาชุดผักรวมดอกไม้จีนไส้เป็ดเอ็นแก้วโคขุน แล้วเอาเนื้ออะไรนั้นออสเตรเลียพิกันย่า เส้นมันเทศใหญ่ หมูนุ่มหมักน้ำมันงา เอาเป็นเซตเต้าหู้ค่ะ แล้วก็กุ้งขาวพาลังแล้วก็เอาเป็นซุกี้น้ำดำหมูค่ะ อันนี้เขาเสิร์ฟมาเป็นถ้วยแยกให้เลย แล้วก็เอาเนื้อเหมือนเดิม เนื้อวัวเสือร้องให้ เมื่อกี้มีหมูแค่หนึ่งใช่ไหมเอาเนื้อหมูสันคอแล้วก็เอาสาหร่ายจีนด้วย แล้วก็เต้าหู้ฟองม้วน ฟองเต้าหู้ อ้าว ม้วน แกต้องแห่แล้วพี่เพราะเวลาพี่พูดผิดเดี๋ยวแกแห่พี่เอาเต้าหู้ฟองม้วนพี่เอาผู้เต้าฟองม้วน พี่เอาฟองเต้าหู้ม้วน ถูกแล้ว อยากกินอาหารปานที่จานสั่งปานที่จานสั่ง พูดอะไรนะ อยากกินอะไรนะอีก อ แล้ ยาว กกินอาหารจานที่ปานสั่งครับจัดให้หน่อยครับ นี่เหรอไส้เป็ดเหรอ ใช่ครับ อยากลองอะอยากลองไส้ พี่ เป็ ล ด อง อะ เขาชอบเลย พี่ดิวชอบไส้เป็ดเหรอ มันเป็นยังไงอะทำไมถึงชอบอะ มันเป็นไส้ของเป็ด อ๋ออย่างนี้นี่เองโหน่ากินเลยน่ากินขึ้นมาเลย ไม่แต่ไส้เป็ดไม่เหมือนไส้หมูไงไส้เป็ดมันจะมีความเป็นแบบบางกว่า บางกว่า มันกรึบ กรึบกินอันนี้ไปอันเนี้ยน่าจะเป็นเนื้อริบอายนะครับ อร่อยมากเลย ทุกคนมีสูตรในการแบบกินหม่าล่าเป็นแบบของตัวเอง อ๋อ ไหม แต่พูดถึงสูตรการกินหม่าล่าเนี่ยคือในรถคุยกันว่าพี่ทีเนี่ยมีสูตรในการกินหม่าล่า คือสูตรการกินหม่าล่าของพี่ทีคือยังไงครับ ก็คือกินแบบไม่ต้องกินน้ำแบบจะได้เผ็ด โอ้จริงเหรอ จริง อ๋อคือเวลากินเผ็ดคือไม่กินน้ำเพราะมันจะได้เผ็ดก็ถูกนะ แล้วเราจะกินเผ็ดแล้วกินน้ำทำไม ว่ะ ก็ไม่ต้องกินเผ็ด ทำไมมึงคิดไม่ได้แบบนี้ผิดก็ผิด ขอโทษละกัน ถ้าเป็นสูตรจะกินกับเนื้อแกะมันจะมีกลิ่นนิดนึง แต่จริงๆปกติก็กินได้อยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าพอกินด้วยกันแล้วมันเข้ากันมาก ใช่ไหมถ้ากินแล้วแกมันจะมีกลิ่นใช่ไหม แล้วพี่ดิวมีสูตรในการกินปะ ๆใส่ซุปหม่าล่าใส่นิดนึง แต่ว่าไม่เผ็ด แต่เผ็ดต้องกินน้ำไหม ต้องกินเด็ด กินน้ำอะไร มันก็ต้องกินน้ำแป๊บซี่ป่ะ แล้วเวลาแบบพี่ดิวไปแฟนมีตอะไรพวกนี้พี่พูดไงอ่ะ พี่ก็พูด พี่ก็อ้าปาก มาถึงพี่เอาท็อปิกไหนอะไรยังไงมาพูดแบบพี่พูดเก่ เอา ง จริงกูว่ากูเป็นคนพูดกับตัวเองเก่ง พูดคนเดียว สมมติว่าเขาถามคำถามอะไรมาเกี่ยวกับอะไรเนี้ยก็พูดไปเรื่อยไปเรื่อย ฟิลแบบพูดกับตัวเองแต่ว่าคนอื่นได้ยินด้วย ใช่ ก็เล่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เคยคุยกับตุ๊กตาเหมือนพี่นานีไหมครับพี่ ไม่เคย แต่เห็นอยู่เทมนั้น เพราะว่าก่อนมารายการนี้ย้อนดูนะ เฮ้ย อุ้ย ได้เหรอ ทุก EP เลยป้าทุก EP เลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ พี่ทีนี่ปกติไลฟ์อะไรครับไอจีหรือติ๊กต็อกนะ ๆ TikTok แบบ เอาติ๊กต็อก บ้าง แล้วปกติคุยเรื่องอะไรท็อปิกอะ
กับคนดูอะ พูดเรื่องของวันนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบปกติผมจะมาไลฟ์ช่วงแบบเย็นๆนะครับผมว่างแล้วก็มาไลฟ์แล้วก็พูด แล้ว ว่า สมมติว่าวันนี้ ทำอะไรบ้าง สมมติวันนี้จะไลฟ์ต้องพูดอะไรบ้างอะ วันนี้ไปกินหม่าล่ามากับทุกคนเลย อย่างนี้เลยเหรอครับ แล้วก็ปิดไลฟ์เลยเหรอ แล้วเราก็อ่านเมนต์ต่อไง แล้วเราก็ค่อยเล่าไปเรื่อยๆ มาล่าอร่อยไหมเอ้ย ไปกินร้านไหน ต้องมีคนถามต่อยอด พูดถึง TikTok ใช่ไหมเจ้าแม่ TikTok นี่คือนั่งฟังผมอยู่ อยู่แล้ว แล้ว TikTok ใช่ไหมบ่อยไหมพี่กระปุก ไม่ค่อยส่วนมากจะเป็นแบบเปิดเพลงแล้วเต้นทำทรงมากกว่า เฮ้ยจะทำตรงยังไง โอ้ยแค่เต้นทำทรง ทำทรงทำแอคไงครับ ถ้าเต้นจริงจังนี่จะขนาดไหน พี่เป็นคนเต้นไม่ได้ พี่จะเป็นแบบ ผลกระแส เล่นแอคนะเล่นแอค เล่นหน้า เล่น ตา แอคมันแอคมันทำดึงทำทรงพี่ ใน เป็น ในต้องสอนป่านครับ คนเขาจะมีท่าแบบ ผมเลี้ยงหมาใช่ป่ะที่จะเป็นแบบเราเทคนิคคือเราอยากไปตั้งใจงับป่าคือบางคนแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องแบบ ไอ้โฟนลองดิ ติดแอคติดแอคติดแอคปลาดูดตู้ไปเนี่ย เอ้ยยังป่านยังลงคอนเทนต์ติ๊กต็อกนี่คือ น้องป่านเล่นเยอะ ลงเล่น TikTok เล่นอะไรบ้าง เล่นไปเรื่อย เขาใช่แล้วเขาจะเป็นอะไรแบบ walk yeah walk yeah ไม่ก็ get ready with อ๋ me อมี get ready with me ว่าช่วงหลังก็หัดงึมงำแล้ว ready with me ป่านนะเขาเป็นคนทำ YouTube อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมนะทำ YouTube เกี่ยวกับอะไร เคยสอนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ลงคลิปแต่งหน้าคุยเรื่องมหาลัยอะไรเงี้ยใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าสอบมาแล้วแบบเสียดายถ้าจะลืม เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวลืมแน่ๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอาไปให้คนอื่นเขาต่อก่อนแล้วกัน เรียนอะไรอ่ะเรียน ตอนนี้ ใช่เรียนอะไร มหาลัย ใช่เรียนไม่เรียนคณะอะไร เรียนอยู่นิเทศ เรียนนิเทศใช่เอกอะไร เอกโฆษณาค่ะแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นคือเหมือนแบบว่าเรียนตอนมปลายแล้วก็ใช้สอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียนมาเรื่อยๆเพราะว่า ก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่น ใช่ชอบอาหารญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวด้วย พี่ดิวผมรู้มาว่าพี่เนี่ยเคยกินข้าว 4 มื้อต่อวัน เพราะว่าอายคนอื่นที่แบบตัวเองผอม ใช่ สี่ ตอนนั้น สี่มื้อต่อวันเลย เป็นกัปตันอเมริกาเลยกินแบบโคตรเยอะอะม3ม4ม ครับ 5ตอนนั้นอะสูงประมาณน่าจะ180แล้วล่ะ อ่ะ แต่หนัก 59 คือมันผอมเกินไปอะมันผอมจนแบบโคตรน่ากลัวมันดูไม่มีแรงอะไรเลยแล้วตอนนั้นคือเด็กมันก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงงั้นโอเคเราต้องกินให้เยอะ ก็เลยเริ่มฝึกกิน10 มื้อ ก็ต้องกินอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ต่อไปเรื่อยๆ แต่พี่อะติดกินเร็วเพราะว่าเหมือน ยังไงอ่ะ เวลาตอนเที่ยงมันจำกัดถูกป่ะพี่ก็พยายามจะกินให้มันเร็วจนแบบ เยอะที่สุด ไม่รู้อะไปเอาความคิดมาจากไหน กินเร็วอะจะอ้วนขึ้นเพราะคิดว่ามันจะย่อยไม่ทันไม่รู้อะตอนนั้นพี่คิดอย่างนี้ แต่อันนี้ผมยืนยันได้นะว่าเรื่องจริงดิวเป็นคนกินเร็วมากๆยกตัวอย่างคือมีวันหนึ่งอะสั่งพิซซ่ามากินกัน คนละถาดนะ คนละทานเลยเหรอ ผมกินไปได้แค่ 4 ชิ้นอะหันมาอีกทีมันกินหมดแล้วแล้วก็กินอีกรอบนึงบอกมึงกินให้กูดูหน่อยดิมึงกินยังไงวะมึงกินยังไงวะมึงกินยังไงวะ สั่งมาใหม่เพื่อ มึงกินให้กูดูเลย พิสูจน์เลย มึงกินยังไงวะทำไมมันเร็วขนาดนั้นมันเอาขึ้นมาแล้วมันก็พับ แล้วมันก็กัดคำนึงครึ่งอะ 2 คำหมด มึงจะชอบอ้าปากกว้างๆอะเวลากินอะแบบว่า เอาปากยังไงนะ ชอบแบบ เวลามาออกรายการกูเลยไม่ค่อยกินอะ เพราะกลัวคนเห็นปากข้างทำไมจะบอกกินเร็วอะไรนี่ เดี๋ยวก็รู้หมดนะป้าน ผมได้ยินข่าวลือมาว่า ข่าวลือ ป้านเคยเกือบขิด เพราะเจอฟ้าผ่ากลางทะเล ถึงกับต้องถ่ายคลิปสั่งลา นี่คลิปนั้นยังมีอยู่ปะ คลิปนั้นยังมีอยู่ไหม คือคลิปจริง ๆ แล้วคนที่ถ่ายอะไม่ใช่ป่าแต่ว่าเป็นเพื่อนเพราะตอนนั้นไปกับเพื่อนปิดเทอมมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วไปก่อร้านกันแล้วอยู่เหมือนพายุมันก็เข้าฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างเงี้ยน่ากลัวมากแล้วมันต้องไปยืนต่อแถวรอเรือ เพราะว่าทุกคนก็แย่งกันอะไรเงี้ยทุกคนปิดโทรศัพท์นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่แบบกลัว ไม่ต้องปิดโทรศัพท์ เอาเป็นสายรอฟ้าเป็นสายรอ ไอ้นี่ไง โอ้ คือใจ บ้านมึงโคตรคนแก่เลยอ่ะ คนแก่เมื่อก่อนแล้วฝนตกฟ้าร้องไปโทรศัพท์ปิดที นี่ก็ วี ซา ปิด เก็บนาฬิกาอะไรเงี้ยนะ จะทุกวันเนี้ย โอเคค่ะ ก็ฝากบอกผู้จัดการด้วย ถ้าฝนตกแล้วติดต่อป่านไม่ได้ป่านปิดเครื่องนะคะฟ้าผ่าน้องไม่เป็นอะไร ไม่แล้วคลิปสั่งลานี่คืออะไร คือก็ไปยืนตรงชายหาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าต้องรอขึ้นเรือแล้วมันโล่งฟ้ามันก็เริ่มถ่ายเยอะขึ้นแล้วเพื่อนป่านอ่ะมันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมันก็ถ่ายคลิปแล้วมันก็บอกว่าทุกคนโทรศัพท์เครื่องเนี้ยเชื่อมคลาวด์ไว้กับโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะมันอยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมา
ลองไปเปิดดูในโทรศัพท์เครื่องนั้นได้ หรือถ้าอยากรู้ว่าเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่อยู่แล้วอ่ะก็ลองไปเปิดย้อนในอีกเครื่องนึงดูบอกที่บ้านด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นมา หุยอันนี้เรื่องนี้น่าสนใจ โตมาก เรื่องนี้คือเรื่องของพี่กระปูนะครับผม ค่ะ ได้ยินมาว่าเกือบเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเลือกคอนโดผิด ช่วงที่ผ่านมามันจะมีช่วงที่แบบเราหาคอนโด อ่า แล้วมันแค่ความรู้สึกว่าอยากหาได้เร็วที่สุด แล้วก็ไปเจอปุ๊บ เอาเลย เปิดเข้าไปก็แบบ เฮ้ย มูจินู่นนั่นนี่ มูจิ ก็เอาเลยคุยปุ๊บจ่ายตังค์โอนมาจำ2,000ไปเลยโอนไปเลย แล้วก็อีกวันหนึงย้ายขึ้นมาเลย แล้วก็ มันจะซึมเศร้าทำไมอ่ะ เชื่อไหมว่าตั้งแต่ย้ายมาไม่อยู่ห้องตัวเองเลย คือไปหาเพื่อนที่อยู่แถวนั้นตลอด บางทีกลับมาคอนโดตัวเองแค่อาบน้ำแล้วก็ออกไปข้างนอก อ้าวแล้วทำไมอ่ะห้อง ทุกครั้งที่อยู่ห้องอ่ะจะรู้สึกว่าแบบแปลกๆจะรู้สึกเศร้า จริง บางทีแบบบางทีนั่งทีวีอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากร้องไห้อ่ะจริง ไม่มีสาเหตุอย่างอื่น มันดิ่งดาว แล้วอันนี้คือพีคสุดที่รู้สึกว่าต้องย้ายแล้วคือตอนช่วงปีใหม่ที่เขาไปเขาน์ดาวน์กันน่ะก็คือไปอยู่ร้านแบบร้านชิลกับเพื่อนนะอีก 20 นาทีอ่ะเขาจะ 5 4 3 2อ่ะบอกเพื่อนมึงกูอยากกลับห้อง แล้วเราก็นั่งมอไซค์กลับไปที่ห้องเว้ย ทั้งที่ไม่เคย แล้ว อยาก ก็ อยู่ในห้อง 5 4 3 2 นั่งร้องไห้อยู่ในห้องปีที่ผ่านมา ก็คือข้ามปีด้วยการร้องไห้ ใช่ แล้วอีกวันหนึงก็เหมือนแบบไปหาจริง ๆ อยู่ ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังไว้ยบอกว่าพี่ จริง ๆ มันสายมูมันชอบดูดวงพี่ สุดๆ ก่อนพี่ย้ายพี่ได้ดูเลขห้องปะพี่บอกไม่ได้ดูนะ พี่ย้ายไปเลย แล้วมันก็ขอเลขห้องขออะไรไปเข้าเว็บเอาวันเกิดแล้วก็เอาเลขห้องไปคำนวณได้เลข 13 โอ้โห ก็คือไม่ดีใช่ไหม 13คือให้มันจับคือผีไง อ๋อเห็นไหมล่ะ ก็ไม่ดีเขาอ่านมาเขาบอกคนที่อยู่อ่ะ จะเศร้าจะซึมจะไม่มีความสุขจะเป็นทุกข์แล้วอ่านแล้วแบบทำยังไงดีไม่อยากกลับห้องจริงๆทำไงจริงมันก็เลยแบบพี่หนูมีคอนโดนี้ถ้าเกิดหนูแบบถ้าหนูแบบ ย้ายเลยเหรอ อันนี้เป็นเร็ว จริงๆเป็นนายหน้า แล้วคือพอไปดูห้องใหม่อ่ะเปิดประตูเข้าไปอ่ะเหมือนมันเรียกเว้ยคือนี่คือของเราอ่ะ เปิดเข้าไปแล้วไง เปิดเข้าไปแล้วมีออร่าออกมาเลย ใช่ของเราก็เลยถ่ายรูปเลขห้องส่งให้จริง ๆ อยู่ แล้วก็วันเดือนปีเกิดจริง ๆ เปิดมาพี่100%กูเอาเลย 100%อยู่แล้วเฮงชีวิตดี แล้วอยู่ตอนนี้มาถึ ตอนนี้ก็ เป็ ยังอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ทักไว้ว่ารู้สึกว่าแบบชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ ก็มันแบบความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช่ใช่ เขาบอกว่าเบอร์โทรศัพท์หรือพวกนี้ก็เกี่ยว ก็แม่โฟนหรือแม่เสร็จมาที่ดูดวงให้ถามพ่อ อ๋อแม่ผมไงผมจะคลอดอีก 2 วันอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่คิดว่าวันนี้แหละต้องคลอด เป็นวันดีอย่างเงี้ยเหรอ แล้วแม่ผมก็แกล้งเจ็บท้อง โอ้ยเจ็บท้อง แล้วก็ไป แล้ว ไป นึ โร ก งพยาบาลให้หมอ ภาพออก ผ่าเลยเพราะว่าแม่อยากให้เกิดวันจันทร์เขาบอกว่าวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกเป็นดาราแล้วนี่ก็เลยคลอดวันนั้นไปเลย อุ๊ย ช่วยกันแกล้งเจ็บท้อง แกล้งเจ็บท้อง แม่ก็แฮปปี้แล้วดิ ใช่ ขอบคุณที่ผ่าให้หนูตอนนั้นคือนั้นว่า แต่เรื่องของทีก็มีเหมือนกัน ใช่แต่เรื่องของพิธีนี่เด็ดกว่า ทำมือเรื่อง พี่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ดิว เพราะจังหวะนรกได้มาเป็นเพื่อนกันเพราะเข้าใจผิด ว้าว ฮะ ยังไงครับเหตุการณ์มันคือยังไงครับ คือมันมีอยู่เที่ยงวันหนึ่ง เที่ยงวันหนึ่งเลยเหรอ เที่ยงด้วย เหมือนนิทานเลย ไงต่อ ตอนนั้นอ่ะ ผมยังไม่ได้คุยกับดิว ก็เงียบๆใช่แล้วแบบหน้ามันเบี่ยงด้วยเลยไม่อยากคุยด้วย คอมเมนต์ด้วยอ่ะ คอมเมนต์เหรอเพราะมันหล่อเหมือนกันอะไรอย่างงี้ไหม แล้วคนมันจะชอบบอกว่าแบบเหมือนกันเพราะมันสูงเหมือนกัน แล้วมันนั่งท่าเดียวกันด้วยเวลานั่งดาวเดียวมันเบื่อๆมันนั่งเท้าข้างหลัง เหมือนพี่ดิวเลย แล้วบางทีพี่ก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วหันไปมองเฮ้ยเสียง แม่เหมือนกันไม่ได้ อย่าเหมือนกูอย่าเหมือนกูอะไรเงี้ย ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงต่อเที่ยงวันนั้น พี่กำลังเดินไป แล้วมันอ่ะเดินออกมาจากตึกกับเพื่อนอีกคนนึงเดินมา2 คนเดินมาเดินสวนกันปั๊บไอ้จังหวะเดินสวนอ่ะพี่ก็ได้ยินแว่วๆเลยว่ากินข้าวป่ะ เฮ้ย เช็ด ไปถึงพี่ดิวพูดเหรอ ให้มันเราจบไอ้เราก็แบบมันคงพูดกับกู ไอ้เราก็หิวพอดีไง อยากกินข้าวพอดี เพิ่งเดินสวนกันไปแล้วเสียงก็มาพอดีก็เลยแบบหันไปไม่ได้ตอบไปดิ ทั้งที่ยังไม่สนิทกันด้วยซ้ำ มันเป็นอย่างงี้คือมันเหมือนทุกคนอาจจะออกไปกินข้าวเที่ยง แล้วอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็หันมาเฮ้ยข้าวปะวะไอ้ทีอ่ะเดินมาพอดีสวนมาพอดีแล้วเหมือนแบบมันผ่ากลางพอดีในจังหวะที่เราหันไปถาม ผ่ากลางพอดี หันไปถามแล้วเหมือนแบบตันไปนิดนึงก็ได้ยินแน่เลย แต่ว่าหางตาเห็นข้างหลังคือไม่มีใครแล้วคือแบบมึงไม่มีใครเลย กูไม่มีเพื่อนตอนนั้น มึงคนเดียวอ่ะตอนนั้นก็เลยแบบ
กินข้าวเปล่านี่ทางนี้ หุยมันเป็นจังหวะซีรีส์มากเลยอ่ะ หลังจากนั้นคือสนิทกันเลย ก็ไปเรื่อยๆแล้วสนิทกัน ชอบ สนิทกันงั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เย้ เกมนี้นะครับจะมีชื่อว่าเกม ซ่อนตาด กติกาเป็นไงรู้ไหมครับ ำเป็นยังไงครับโบอส พี่เจนนี่จะอธิบายกัน ใช่ โอเคกติกาง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้จับคู่กันนะคะ แข่งกันมองตานะคะ โดยทั้งสองคนนะคะจะต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็หลับตานะคะภายใน 90 วิใครลืมตามาเจออีกฝั่งหนึ่งหลับตา ได้เยอะที่สุดนะคะ ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะ เกมจะหยุดก็ต่อเมื่อทั้งสองคนลืมตามาพร้อมกันนั่นเองนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นคู่ผู้ชาย2คู่และคู่ผู้หญิง1คู่นะคะ ซึ่งคู่ผู้ชายจะต้องอ่อนให้คู่ผู้หญิงนะคะ โดยการที่แข่งแล้วจะต้องมาเจอกันก่อน1ครั้งนะคะ แล้วก็ไปเจอกับผู้ชนะของทีมผู้หญิงนะคะ สุดท้ายผู้ที่ชนะจาก6คนนะคะ จะต้องมาเจอกับ last boss นะคะ นั่นก็คือพี่ถานะคะ เจอพี่ถาเลยนะผม last boss ไงรอเล่นมาแข่งกับเจนนี่จ้า ถ้าผมมาเริ่มเกมเดี๋ยวเริ่มจากเจนไลฟ์โฟนก่อนเลย จ้าคู่แรกของเราเลยจ้า ครับ เริ่ม เฮ้ย เฮ้ยแพ้แล้ว แพ้แล้ว เดี๋ยวตบแล้ว โอเค คู่แรกนะคะโฟสลืมตาได้มากกว่านะคะชนะไปเลย โอเคถือว่าเป็นคู่แบบเขาเรียกว่าตัวอย่าง ออ ให้ เดิ ได้ ร์ฟ เห็นเอาเดี๋ยวมา คู่ต่อไปเป็นหญิงดีกว่า กระปุกป่านพร้อมนะคะจับเวลา ไม่ก็มาเจอทำไม โอเค ป่านชนะไป เมื่อกี้ถูกลืมปุ๊บตายปั๊บ ตายปั๊บ คะแนน แป๊บนึงนะ คู่เนี้ยเกิดคำถามอย่างเดียว ภายใน 90 วิจะลืมตากันหรือยัง ดูช้าดูแบบไม่รีบอ่ะ อ้าวมา พร้อมนะคะทั้งคู่หลับตานะคะ เริ่ม กูชอบดิวด้วยอย่างเงี้ย หลบมาก ลัวเห็นกลัวเห็น ได้4เท่ากันแล้ว 4 เท่ากันก็ต้องแข่งอีกรอบป่ะ รอบเมื่อกี้เท่ากัน ต้องถามผู้ชนะ เฮ้ยมึงเป็นลืมตอนไหนกูไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย กูได้เห็นได้ยินหลับตาอยู่เอาไปอีก1 รอบ อีก1 รอบนะ เมื่อกี้เสมอกันนะจ๊ะ จับเวลา พี่ดิวชนะ ดิวได้1คะแนนทีสูงผู้ชนะคือดิว อ้าวแล้วใครต้องโดนลงโทษเหรอ คนที่แพ้รอบแรกนั่นก็คือเจมส์โปก ไม่เราต้องหาคนแพ้แค่คนเดียว ใช่ งานไม่ต้องเจอลัดบอสไหมหาคนแพ้คนสุดท้ายนี่คือผู้ชนะแล้ว 3 คนนี้จะต้องแข่งด้วยกัน เอาอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้เล่นอ่ะสิ พี่ก็ไม่ต้องเล่นไง ไม่ได้นี่ ก็นี่ไงรอบเนี้ยเจมส์เจอทีพี่เจอปุก แล้วคนแพ้ของ2คู่เนี้ยมาเจอกันแล้วหาคนแพ้อีกกูรู้กูแข่งรอบแรกจบกูจะมารอเป็นผู้แพ้ทำไมเนี่ยขอโทษนะคะกติกาเปลี่ยนตอนนี้นะจ๊ะโอเคโอเคเป็นผู้หญิงก่อนแล้วกันเนาะ พร้อมนะครับผม พี่ก็บุกไป5แล้วพี่เจนนี่ยังไม่ลืมตาเลย เจมส์เจอพี่ที ได้ ถ้าพร้อมแล้ว นี่เหรอ เจมส์ไม่ถึง 11อ่ะผู้ชนะคือทีโอ โอ เค เค ตัดสินผู้แพ้ ระหว่างเจมินายกับพี่เจนนี่3 2 1 แล้ว กูแพ้เหรอ เป็นงานตัวอยู่ดีๆอ่ะกูแพ้เลยเหรอ คนแพ้รอบนี้คือพี่เจนนี่เขาเรียกว่า Q
ที่แพ้เพราะว่าจะโดนบทลงโทษโดย เป็นกรอบรูป ใช่ พร้อมนะแป๊บนึง เอาหัวเข้าใช่ไหม โบ๊ท ไม่ควรหน้าพี่ยั่ว ทำไมเราไม่เอาคนแพ้เมื่อกี้ไปเลยอ่ะ เออ ใช่ คน ปะ แพ้ลงจากที่สองมาไง ก็คือ เจมินา อ้าวอะไรวะเนี่ย เอากรอบรูปไป กูศาสนาเดินต่อตั้ง อุ้ยเหลืออีก1 อันทำไงอ่ะ เฮ้ยตายแล้วกลับบ้าน ผู้แพ้รองอันดับ แพ้ 3 ลง คื อันดั อบ 3สิ ใครหรอ ใครอ่ะเมื่อกี้ใครอ่ะ พี่ดิวเหรอ น่าจะเป็นพี่ดิวนะใช่ไหม วันนี้มันพูดน้อยเดี๋ยวผมให้ซีนดีกว่า ซีนหล่อๆขอบคุณ1 2 3 ขัดจิกรูสิจิกรูนี่รออะไรตาย แป๊บแป๊บนึงนะ ตอนทีช่วยกันจิกรูตอนของกูอะหัวเราะอย่างเดียวเลย ผมก็จิกให้อยู่ วันนี้นะครับเรียกได้ว่าอิ่มอร่อยกันแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ต้องขอบคุณร้านอาร์ม่งหม่าล่าสาขาลาดพร้าว 12 ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับที่อยากตามมากินกับพวกเราครับมากันได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 12 นะครับ ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับ กับแคมเปญเ e ปซี่มิชชวนกินนะครับ ที่รวบรวมสุดยอดร้านเด็ดกว่า 500 ร้านค้าทั่วไทยนะครับ ทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ Hidden Gems นะครับ ไม่ว่าจะอาหารแบบไหน สไตล์ไหนก็มีให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ สมัครและติดตามรายละเอียดได้ทาง QR Code ตรงนี้เลยครับ ครับแถมตอนนี้ครับเขาพิเศษมากเลยสมัครสมาชิกเ e ปซี่เม็ดชวนกินนะครับผมก็จะได้รับ True Money Wallet 15 บาทไปเลยนะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับเขาแจกถึง 30 มิถุนายนนี้เลยครับ และเขานะครับมีแจกต่อถึงเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ สามารถติดตามแคมเปญเ e ปซี่มิชชวนกินได้เลยนะครับ ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า ฝากนะคะรายการในช่อง YouTube ของเจนนี่ปานันด้วยนะคะ ว่างๆก็ติดตามได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดพี่ดีครับ เร็วๆนี้น่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้ลุ้นกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะครับ พี่ดิว ก็ตอนนี้ลิฟเด็กให้ทุกคนดูแล้วก็ติดตาม แล้วก็สนุกไปกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานในอนาคตด้วยแล้วกัน ได้เลยครับผม พี่ป่าน ค่ะก็ฝากด้วยเช่นกันนะคะ Live Day Series ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมี The Dark Knight ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ด้วย แล้วก็ผลงานในอนาคตยังไงก็ฝากด้วยนะคะ งานพิธีกรด้วย นี่จะแย่งงานพี่เจนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน Pepsi EP หน้านะคะ อ้าวแย่งงานกูด้วยเดี๋ยวแย่งหมด เราจะได้ใหม่ปะวะ อยากมาไหม ไม่โทษเมื่อกี้คิดวันนี้ทำได้ดีป่ะนะ กระปู ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากผลงานต่างๆในอนาคตได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค สุดยอดยังไงโพสจ๋า ฝากติดตามนะครับรายการ Pepsi มิชชวนกินกันวิเจมินายโฟซีซั่น2นะครับ ครั้งนี้นะครับเรามาทุกวันศุกร์สิ้นเดือนนะครับ พบกันยาวๆตลอดทั้งปีเลยครับ ครับผมและที่สำคัญนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเ e ปซี่มากๆนะครับที่ให้พวกเราได้มาทานอาหารอร่อยๆกันนะครับแล้วก็ขอฝากแคมเปญเ e ปซี่มิชชวนกินด้วยนะครับเพราะว่าเขามีร้านอาหารเด็ดๆฉ่ำๆจากนักกิน ตัวจริงที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ไปตามรอยอร่อยด้วยกันนะครับ ครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพื่อนจ๋า เพราะชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยเต็มที่ เ e ปซี่เลยครับผมตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมพิเศษมิตรชวนกินมิตรชวนฟินนะครับให้แฟนๆได้มาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษกันด้วยกติกาง่ายๆนะครับ ชาวเ e ปซี่มิชชวนกินคนไหนนะครับ สามารถชวนเพื่อนมาสมัครสมาชิกนะครับเ e ปซี่ชวนกินได้มากที่สุดในแต่ละรอบกิจกรรม จะได้รับตั๋วพิเศษครับ เข้าร่วมกิจกรรมมิตรชวนกิน On Tour X Gemini 4จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งนะครับ ที่พวกเราจะเป็นหัวหน้าทัวร์พาไปทานอาหารอร่อยๆ ในแบบฉบับเ e ปซี่มิตรชวนกินหลังจบซีซั่นงานนี้นะครับได้ทั้งใกล้ชิดและอิ่มฟินอย่างแน่นอนครับ
ติดตามรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขการร่วมสนุกเพิ่มเติมได้นะครับ ทาง Facebook แล้วก็ X ของ Gym MTV แล้วก็ Pepsi ไทยนะครับผม วันนี้สนุกมากเลยครับผมก็ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าอะไรล่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะฉันน่าเคยเจอเหตุการณ์ใกล้เคียงกันคือตอนนั้นฉันไปเกาะหลีเป๊ะเป็นเจอฝนตกกลางทะเลหนักที่สุดในชีวิตมันอันตรายมากอ่ะจนเรือเขาต้องวนกลับมาที่ท่าเรือถ้าไปต่อแล้วมันล่มอาจจะตายมีน้องฉันรุ่นน้องฉันคนหนึงบอกว่าตอนนั้นหนูว่ากลัวมากเลยค่ะแล้วหนูก็แบบว่าหนูอยากขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้ช่วยแล้วหนูก็นึกถึงว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทะเลค่ะแต่หนูจำชื่อไม่ได้หนูก็เลยบอกว่าพ่อแอเรียลช่วยหนูพ่อแอเรียลช่วยหนูด้วยนะก็แนะนำนะเวลาใครแบบเจอฝนกลางทะเลนึกถึงพ่อแอเรียลไว้แล้วลองพ่อแอเรียลจะช่วย พ่อแอเรียล